ก็ขออวยพรให้หลานทั้งสองคนนะคะมีความสุขมากๆวันนี้ดีใจนะคะที่ได้มางานของหลานค่ะขอบคุณมากค่ะครอบครัวหีบท่าไม้ก็ขอให้หลานเต๋ยแล้วก็หลานนุ้ยมีความสุขมากๆนะคะค่ะขอให้นุ้ยกับเต๋ยมีความสุขมากๆนะครับอย่างป่านี้ต้องมาแน่นอนเพราะว่าป่ารักทั้งสองคนก็สุนัยสวัสดีบุตรนะครับก็ขออวยพรให้หลานทั้งสองก็เหมือนหลานนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตสมรสครับทุกสิ่งไรให้สมปรารถนาทุกการครับขอบคุณนะครับในนามตัวแทนเพื่อนที่เป็นงามนะครับก็ขออวยพรให้เต๋ยนะครับแล้วก็แฟนเนี่ยขอรักกันอย่างยาวนานแล้วก็มีลูกด้วยกันหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองขอโทษทีครับโอเคแฮปปี้แฮปปี้นะครับขอบคุณครับน่าเชื่อนะครับว่ามาถึงที่ตรงนี้ได้ไกลมากเดินทางครึ่งวันอย่างที่รู้ฮะแล้วท่านรู้ว่าเป็นเพราะอะไรน้ำบ่อนมองไม่เห็นนั่งรถมาไกลมากนี่จะบอกเจ้าสาวอยู่ไหนครับจะบอกเจ้าสาวฝากรอยยิ้มนี่ไว้เฉยแล้วบอกว่าจะแต่งงานกับผมทำไมหนีไปมีคนอื่นซะล่ะวันนี้ผมมาแล้วแต่กูแน่มึงครับเชิญต่อเลยครับได้เลยครับยินดีด้วยนะครับพี่เต๋อวันนี้ก็มาถึงแล้วยินดีด้วยพี่ครับผมเชิญเลยครับยินดีด้วยครับพี่เต๋อก็ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับมากๆผมโอเคมาแล้วนะครับพี่ฟังคำเรียกร้องนะครับมีความสุขมากพี่โอเคมาจนได้พี่แล้วเจอกันก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยเป็นเพื่อนรักกันเลยครับวันนี้ผมก็มีของอุ้ยของขวัญให้ด้วยครับหลานแฟนยินดีด้วยครับเพื่อนไปให้นะครับครับยินดีกับพี่เต๋อเนื่องเลยครับครับผมดีครับผมขอบคุณครับยินดีกับพี่เต๋อมากด้วยนะคะครับก็อย่างที่พูดรักกันนานๆนะจ๊ะรักกันน้อยแต่รักกันนานๆชีวิตคนเราไม่รู้หรอกว่าบั้นปลายเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าคู่นุ้ยในบั้นปลายได้มีความสุขมากเบาหวานความดันมาเชื่อผมเหมือนผมตอนนี้เป็นความดันแล้วนะฮะก็บอกให้โลกรู้ไว้เบาหวานยังความดันอย่างเดียวพอแล้วหัวใจใกล้ยังยังนานอีกนานนะครับมีความสุขมากครับเลิฟยูนุ้ยเลิฟยูพี่พี่เต๋ออยู่ด้านหลังนะครับเฮ้ยโอเคครับกายกับซูมาแล้วนะก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากนะคะขอให้ลูกเยอะๆแล้วก็ขอให้รักหมาวันนี้ตลอดไปตลอดไปแล้วก็รักกันตลอดไปนะคะรักพวกพี่นะขอให้ติดมีความสุขมากมากครับขอเวพรให้นุ้ยกระเต๋ยมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีงานเข้ามาเยอะๆอยู่กันจนแก่จนเฒ่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอีรักนะคะวันนี้ผมมาเวพรไกลมากเลยจากหาดใหญ่สู่กทมขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะครับพี่ก็ให้มีความสุขมากๆครับยินดีวันนี้ไม่ตั้งแต่เจอกันที่ออร์เรนเตนเกือบ10ปีที่แล้ววันนี้ได้เจอกันอีกกับความสุขในชีวิตของน้องมันสำคัญนะครับใช่เอ็มเองมีความสุขมากๆนะคะคิดถึงเสมอขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆนะครับในวันนี้ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขตลอดไปนะครับยินดีกับเต๋ยและนุ้ยด้วยนะครับผมก็เป็นเพื่อนกันมากับเต๋ยตั้งแต่โรงเรียนสัมเสดนะครับก็เห็นวันนี้เพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาก็ยินดีด้วยนะครับผมมีความสุขมากๆนะคะยินดีด้วยครับพี่เต๋ยพี่นุ้ยครับผมมีความสุขมากๆหัวใจของคนที่ฉันฝันสวรรค์น้อยๆยัง